ออกมาก็ไม่พูดเขาโกงนะแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทแล้วนะเอาละยังมาแล้วต้องกินก่อนต้องกินก่อนเข้าไปแล้วต้องกินก่อน นิดเดียวอันนี้ก่อนสมมติเรามองกรณีที่เกิดเป็นเหตุเลยนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในอำนาจของกฎหมายตำรวจหรืออยู่ในอำนาจของ จริงเจียอยู่อีก เจ็กปิดเจ็ก ต้องเป็นใครทำคะ เองเข้ายังอ่ะ เห็นไหมเข้าปุ๊บปูดปั๊บตาแล้ว เองกา นี่กาก วนติ เอาใหม่ดิ วนตีนี่ เจ้า เออเห็นไหม มันไม่หัวเราะแห้งนะเนาะ ครับ ขำ เฮง ไม่กินแล้ว เฮงทำไมทำอย่างเงี้ยนะทำไม ออกมาไม่พูด กดตัวนี้ เออ มดก็มาอ่ะมดก็มาโอ้เอาใครตามด้วยอ่ะ เอาใหม่ดิเอาเลย เอาดิ เอาเลย เอาดิ เอาเลย เอาดิ ซิง ครับ ขำ เขาอยู่คนเดียว เอาเองรอบดิ เอา เอาแล้ว เอาดิเอาดิ กอไก่ ด้วย มดตัวน้อยตัวนี้ เอ เอ อ อ มดปีนี่ยู แอบเลยแอบ น่าจะตบหัวมันนะกวนตีที่ไหน เอาเองกินเลย อืม เอาเองเอาเลย ซิงซิงเจียอยู่อีก ติ๊กกอ ซิงกอง เอ้ยตัว ข เหมือนแกล้งอ่ะเหมันตั้งใจแกล้งใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเฮงแกล้งใช่ไหม ำออกมาก็ไม่พูด ช้าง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 มันตัวเองช้างตัวไม่ ถูกไหมเลยวะ ไม่เบา อย่างป่าช้าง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 เปล่าช้างมันตัวไม่ตัวจมูก ยาวยาวซิงเจียอยู่อีก เอาละ เอาเลย เอาละ เอาเลยดิ เอาละ เอาเลย เอาละ เอาสิ ไอ้มีมายั่วเลยดีเดี๋ยวมัน มีมายั่วเลยอุ้ยขำดิเนี่ยมึงดูมันขำขำไม่
นี่คือบอกกัน นี่คือหัวเราะกาก คำเย นี่ อะ ทำไม่รู้เรื่องเลย คำเยอะ ช้างช้างก็เกิดเปล่าช้างมันตัวไม่รู้ช้าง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 เปล่าช้างตัวไม่จับกู เก็บเอาเป็นช้างให้จบ มันไม่ เอาใหม่ ได้ เอาละเอาละเอา น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างช้างช้าง เอาละ น้องเคยเห็นช้างหรืออ่ะบิดขี้เกียจหรือ เลี้ยงได้ยังสิเลี้ยง เอาละ จะถึงวันอยู่แล้ว เอาละ ซิงเจียอยู่อีเอาเร็ว มันอยู่ที่กรงอะมันได้ ไม่เป็นพาเตะ นี่ทำไม่รู้เรื่องเลย อ้าวใช่ เอา ซิงเจีย เอาใหม่ดิ ก็ซิงเจียอยู่อี เอาละเป็นไง มันไม่ยอมไม่ พอละ ลืมเลย